specifically since 1948 when the Israelis came back to their land. การเจ็บครันเตือนนั้นจะเริ่มตั้งแต่ปี1948ที่อิสราเอลเริ่มรวมตัวเป็นประเทศได้ That is one of the significant dates. เป็นเรียกว่าเป็นวันที่ค่อนข้างสำคัญ After the Holocaust of losing 6 million Jews. หลังจากการที่คนยิวถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้นคนยิวถูกฆ่าตายถึง6 ล้านคน It put pressure on the Israeli people, the Jewish people, to return to their land. การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดคนยิวทำให้เกิดความกดดันในคนยิวที่พยายามจะกลับเข้าสู่มาตุภูมิของตัวเอง They were dispersed in what they call the diaspora or in the Gentile nations. เขาถูกกระจัดกระจายออกไปทั่วโลก And so eventually over time from 1948 until now many Jews and Israelis have returned to the land. ตั้งแต่ปี1948จนถึงปัจจุบันนี้มีคนยิวมากมายที่เดินทางกลับสู่บ้านเกิดของตัวเอง Another significant date is 1967. ปีที่สำคัญคือ1969 After the 1967After the Israel took back Jerusalem for the first time in 2,000 years. เป็นปีที่ประเทศอิสราเอลได้ยึดคืนกรุงเยรูซาเล็มมาหลังจากที่สูญเสียเมืองของเขาไปเป็น2,000 ปี And so Israel now recognizes Jerusalem as their capital city. ตอนนี้ประเทศอิสราเอลก็มีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของเขา Where many other nations of the world do not recognize Jerusalem as the capital of Israel. แต่ว่าหลายๆประเทศทั่วโลกก็ไม่ยอมรับว่ากรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล So it is significant of what has happened in Israel with the fulfillment of many prophecies. ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศอิสราเอลนี่เป็นการที่ทำให้คำพยากรณ์ต่างๆที่สำเร็จ They are back in the land is fertile again. เขาที่เดินทางกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาและพื้นแผ่นดินของเขาได้รับการรื้อฟื้นให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง Prosperity has returned to the land. ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ได้กลับสู่พื้นแผ่นดินอิสราเอล They practice the Sabbath even to this day. แล้วในประเทศของเขาในมาตุภูมิของเขานั้นเขาได้เริ่มมีการรื้อฟื้นการรักษาวันสะบาโตอีกครั้งหนึ่ง They have their own military force, which is number 6 largest military in the world today. เขามีกองกำลังกองทัพของเขาเองซึ่งนับว่าเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ6ของโลกนี้ And there are many other prophecies that have been fulfilled from the major and minor prophets regarding Israel. แล้วก็มีคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นในหนังสือผู้พยากรณ์ใหญ่และผู้พยากรณ์น้อยที่สำเร็จเกี่ยวกับประเทศอิสราเอล Now in regards to other events, และเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อื่นๆนั้น the birth pangs, it says in Matthew 24 and Luke 21, อาการเจ็บเตือนที่ปรากฏอยู่ในหนังสือแมทธิว24และลูกาบทที่21นั้น that we will see many people come and make false claims that they are the Christ. เราจะพบว่าจะมีผู้เผยพระวจนะหลายคนได้อ้างตัวว่าเขาเป็นพระเมสสิยา A lot of deception. จะมีการโกหกหลอกลวงเกิดขึ้น And then there'll be wars or military conflicts. จะมีสงครามจะมีความขัดแย้งทางการกำลังทหาร Nation against nation. ประชาชาติลุกขึ้นต่อสู้ซึ่งกันและกัน We see economic war of kingdom against kingdom. เราไม่เพียงแต่เห็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศเรายังเห็นการต่อสู้สงครามทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นด้วย We see ethnic conflict. เราเห็นการขัดแย้งของชนเผ่าต่างๆ We call it civil disorder. เราเรียกสิ่งนี้ว่าสงครามกลางเมือง We're seeing famine with food and drought. เราเห็นการกันดารอาหารความอดอยากเกิดขึ้นในโลก We're seeing pestilences or more troubles. เราเห็นความยุ่งยากเกิดขึ้นมากมาย We're seeing an increase of earthquakes. เราเห็นแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมากขึ้นถี่ขึ้น Foundations and infrastructure of cities and nations are being broken down. เรียกว่าโครงสร้างแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคของประเทศต่างๆนั้นถูกทำลาย There's many other geographical disasters like floods and tsunamis. ยังมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายเช่นน้ำท่วมแล้วก็สึนามิ Unpredicted natural disasters. เป็นภัยพิบัติที่ไม่สามารถคาดเดาว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ These are some of the birth pangs. สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณก่อนการสิ้นยุคเรียกว่าสัญญาณเจ็บเตือน And then Jesus said in Matthew 24, as in the days of Noah from Genesis 6.
พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าเหมือนอย่างในสมัยของโนอาห์ที่บันทึกไว้ในปฐมกาลบทที่6 There will be an increase of corruption and sexual immorality. การคอร์รัปชันช่อฉนต่างๆการโสโครกทางเรื่องเพศนี้จะเพิ่มพูนขึ้น Violence and more deception. ความรุนแรงหรือว่าการหลอกลวงต่างๆจะเพิ่มพูนขึ้น We see the increase of these things such through pornography right now and homosexuality. เราเห็นสิ่งเหล่านี้ที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นเช่นสื่อลามกต่างๆThe pornography industry is making trillions of dollars a year. ธุรกิจของเกี่ยวกับสื่อลามกนั้นมีรายได้สร้างรายได้มากกว่า 30,000 ล้านต่อปี We see the exploitation of women and children, human trafficking. เราเห็นรูปแบบการค้าทาสที่การค้ามนุษย์โดยใช้ผู้หญิงและเด็ก Millions are being transported for major sporting events in the world today. และผู้หญิงและเด็กเป็นล้านๆคนถูกพาไปที่จะให้บริการกับการแข่งขันฟุตบอลต่างๆระดับโลก We're seeing the breakdown of marriage and families. นอกจากนั้นเรายังเห็นโครงสร้างของครอบครัวถูกทำลายไปชีวิตสมรสถูกทำลาย So these are just some of the birth pangs that we are seeing in the world today. สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับสัญญาณการเจ็บเตือน Primarily, they've been going for thousands of years, but specifically since 1948 and 1967. จริงสิ่งเหล่านี้มาตั้งมากมายตั้งแต่ในอดีตแล้วแต่ว่าจะเริ่มเห็นชัดเจนยิ่งมากขึ้นในปี 1948 Because Israel is a gauge. Israel is like a bullseye. We need to focus on what is going on in Israel. เพราะว่าอิสราเอลเหมือนเป็นประตูเหมือนกับเป็นความที่เราสนใจแล้วก็มองทำให้เกิดความเข้าใจ And with the Arab Spring that is happening, เหตุการณ์ปรากฏการณ์เกี่ยวกับอาหรับสปริงที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง interesting fact to know that Israel is right there in the middle of all this. น่าสนใจเลยเห็นว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยอยู่ตรงเป็นศูนย์กลางของปรากฏการณ์เหล่านี้ So what happens in Israel and Jerusalem and what happens to the Jewish people globally affects the rest of the world. เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลเกิดขึ้นกับกรุงเยรูซาเล็มจะมีผลกระทบไปทั้งโลก So birth pangs. โอเคตอนนี้เรามาถึงการเจ็บเตือนละ Then we move into the first, there's going to be a 7-year period of tribulation. หลังจากนั้นเรากำลังจะมามองถึงช่วงเวลา7 ปีแห่งการทนทุกข์ And the great tribulation. เรียกว่าการทนทุกข์และการทนทุกขเวทนาครั้งใหญ่ Some people will say it's the great and the terrible day of the Lord. บางคนจะเรียกว่าเป็นช่วงวันเวลาที่น่าสะพรึงกลัวขององค์พระผู้เป็นเจ้า Great for the church because it's the finest time of the church history. เป็นเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับคริสตจักรเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับคริสตจักร Terrible for the Antichrist and the Antichrist system. เป็นเวลาที่เลวร้ายมากสำหรับปฏิปักษ์ของพระคริสต์และระบบปฏิปักษ์ของ So this 7-year period is divided into 3.5 periods. ช่วงเวลา7 ปีนี้จะแบ่งได้เป็น2ช่วง3 ปีครึ่งและ3 ปีครึ่งหลัง The first 3.5-year period is called the increased labor pangs. ในช่วง3 ปีครึ่งแรกนี่เขาเรียกว่าเป็นการช่วงเวลาที่เพิ่มปริมาณของการเจ็บเตือนเพิ่มขึ้น 1 Thessalonica chapter 5, หนังสือ1 เทสซาโลนิเกบทที่5 Revelations chapter วิ 17, วรณ์บทที่17 and Matthew 24แล้วหนังสือแมทธิวบทที่24 emphasize a lot about counterfeit worldwide peace and safety. ในหนังสือ3 เล่มนี้พูดถึงระบบศาสนาจอมปลอมที่หยิบยื่นสันติสุขและความปลอดภัยให้กับโลกนี้